Allahumma shalli ala Allahumma shalli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sebab kami mengatakan muzakarah kita Minhajul Abidin Nadi 32 Nadi 32 Nadi 18 Dari Minhajul Abidin Nadi 32 Nadi 18 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين آمين.เรายังคงอยู่ในเรื่องของอุซละห์การที่เราจะทำอย่างไรให้ตัวของเรามีได้ปลีกตัวเองเอามาจากในสภาพสังคมที่มีความปะปนกับมาเสียนะครับโดยเฉพาะในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยสังคมยุคปัจจุบันเป็นสังคมที่ว่าเต็มไปด้วยมาเสียย่อมยาเต็มไปด้วยมาเสียดในทุกๆสังคมฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตอย่างไรนะครับเนี่ยเราจะอยู่อย่างไรแต่เมื่อเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเรียนนะครับวิชาตัสวุฟเราให้วิชาตัสวุฟเนี่ยเป็นวิชาที่มาช่วยนำทางให้กับเราในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเดียวว่ามันปะปนอยู่กับมาเสียดkarena bahwa orang meminta tasawufที่จะมาช่วยคัดกรองจิตใจของเราเนี่ยในที่สุดจะทำให้หัวใจของเรามันฉะนั้นจำเป็นที่สุดที่จะต้องมีตัสวุฟที่จะมาเป็นแนวทางนำในการใช้ชีวิตของเราأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين آمين. Maka jika kau kata apa hal murid serta orang yang mujtahid dan orang yang murtadi, yakni orang yang membaikkan dirinya
dengan mujahadah, adakah duduk bertaulan akan mereka itu, atau diasingkan bagi mereka itu. Maka jika engkau kata, ni musuhnya kau datang pragen rumah, kata buatan caklau yang ni, jika engkau kata akan caklau yang ni, kalau ni cium kamtam, apa hal murid, siapa pun muridผู้ที่ต้องการที่จะเดินทางไปสู่อาคิเราะห์เนี่ยจะอยู่สภาพอย่างไร serta orang yang mujtahid เมื่อเราอยู่พร้อมในขณะที่อยู่พร้อมกับมุจตาฮิดในที่นี้มันถึงว่าผู้ที่เขาเนี่ยพยายามที่จะต้องการที่ทำอิบาดะห์อย่างจริงๆจังๆผู้ที่พยายามที่จะอยู่บนการทำอิบาดะห์ orang yang mujtahid, orang yang bersungguh-sungguh di dalam berbuat ibadah pun diเอาจริงเอาจังกันในเรื่องของการอิบาดะห์ dan orang yang murtadin และบรรดา orang yang murtadin คนมุรตาดีนนี่ก็คือบรรดาคนผู้ที่เขาพยายามในการที่จะทำอิบาดะห์และเรดอยินยอมมุรตาดีนเนี่ยตัวของเขาเองในการที่จะทำปฏิบัติตามในคำสั่งของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala และห่างไกลจากสิ่งห้ามจากอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala นั่นก็เรียกมุรตาดีนฉะนั้นคนหนึ่งที่ต้องการที่จะเป็นผู้ที่มุริดเดินทางเข้าไปหาอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala หรือจะเดินทางสู่อาคิเราะห์เนี่ยเมื่อเขาใช้ชีวิตอยู่พร้อมกับมุจตาฮิดก็คือผู้ที่เขามีการเอาจริงเอาจังกันในเรื่องการทำอิบาดะห์แล้วก็คนมุรตาดีนคือคนที่พยายามที่จะยอมรับยอมรับและก็พยายามที่จะนำพาตัวเองไปสู่การปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้และละเว้นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งห้ามยะนีอะไรความหมายยะนีนี่คือเขาอธิบายกันความหมายมุจตาฮิดและก็มุรตาดีนyakni orang yang membaikkan dirinya ความหมายว่า orang murtadin เนี่ย yakni คือ orang yang membaikkan dirinya คนที่เขาพยายามที่จะตกแต่งกันตัวเองพยายามที่จะปรับปรุงกันตัวเองผู้ที่ต้องการที่จะหักห้ามกันตัวเองจากสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้ามและพยายามที่จะปฏิบัติในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งใช้ dengan mujahadah ด้วยการต่อสู้กับนัฟซูด้วยการต่อสู้กับนัฟซูมุจาฮะดะห์ฉะนั้นเนี่ยคำถามมีอยู่ว่า adakah duduk bertaulan akan mereka itu akan mujtahid dan murtadi atau diasingkan bagi mereka itu bagi mujtahid dan murtadi คนที่มาต้องการที่จะเดินไปสู่อาคิเราะห์คนที่มาต้องการที่จะเดินทางไปสู่อัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala เนี่ยเมื่ออยู่สภาพตัวของเขานี่อยู่พร้อมกับคนมุจตาฮิดอยู่พร้อมกับคนมุรตาดีนadakah duduk bertaulan akan mereka itu สมควรที่จะมาคลุกคลีกับผู้คนประเภทนี้หรือไม่มุริดก็คือผู้ที่ต้องการเดินทางกับอัลลอฮ์เนี่ย adakah duduk bertaulan akan mereka itu akan orang mujtahid dan murtadi เหมาะสมหรือไม่จะได้หรือไม่ในการที่จะมาคลุกคลีกับบรรดาผู้คนที่เอาจริงเอาจังกันในการทำอิบาดะห์ของอัลลอฮ์บรรดาผู้คนที่เขาพยายามที่จะหักห้ามในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งห้ามและพยายามที่จะปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้เหมาะสมหรือไม่จะได้หรือไม่จะไปคลุกคลีกับบุคคลพวกนั้น atau diasingkan bagi mereka itu bagi mujtahid dan murtadi หรือควรที่จะasing แยกตัวเองออกมาจากบุคคลประเภทนี้
คนที่จะอยู่กับพวกเขาหรือแยกออกมาจากพวกเขานะketahui oleh tentang lain cemburu tu wa'lam tentang lain cemburu tu นี่แสดงว่าเป็นคำตอบจากมุสลิม bahwasanya mereka itu แต่จริงพวกเขาแล้วนั้น mereka itu kagum mujtahid dan murtadin tentang lain cemburu itu buatแต่จริงบุคคลผู้นั้นคนที่เขามีการเอาจริงเอาจังกันในการทำอิบาดะห์ต่อ Allah และก็ยินยอมในการที่จะละเว้นในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งห้ามและปฏิบัติในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งห้ามบุคคลประเภทนี้เนี่ย apabila ada dalam mereka itu mujtahid dan murtadin เมื่อใดก็ตามที่บุคคลประเภทนี้มุจตาฮิดและก็มุรตาดีนเนี่ย tetap atas sifat orang yang aulia เขามีการมั่นคงเดินตามแนวทางคุณลักษณะของบรรดาเอาลียะห์อะไรเอาลียะห์ yakni orang yang soleh dulu นะเมื่อมุจตาฮิดและก็คนมุรตาดีนพวกนี้เนี่ยเขามีการมั่นคงและก็พยายามที่จะเดินตามแนวทางของบรรดาวะลียุลลอฮ์เดินตามแนวทางของคนซอเลห์รุ่นพ้นเนี่ย dan perjalanan mereka itu orang yang soleh และพยายามที่จะเดินตามแนวทางของพวกเขานั้นคนมุจตะฮิดคนทำอามัลอิบาดะห์คนอยู่ในการฝึกฝนตัวเองเนี่ยนะเขาพยายามที่จะอยู่บนแนวทางของคนซอเลห์yang dipasakokan daripada salaf mereka itu salaf orang yang soleh นะซึ่งเป็นสิ่งที่ได้สืบทอดมรดกจากบรรดาสลัฟบรรพชนบุญผลนะสลัฟนี่คือเป็นคนเดียวว่าบรรพชนบุญผลยุคหลังจากรอซูลุลลอฮ์วาฟัตมา300 ปีนี่แล้วก็เรียกสลัฟซอเลห์เป็นยุคของท่านอิหม่ามของเราทั้งสี่นะครับอิหม่ามมาลิกีฮานาฟีฮัมบาลีชาฟิอีนี่ก็เรียกบรรดาบรรพชนบุญผลอยู่ในยุคสลัฟซอเลห์maka mereka itulahเมื่อคนมุจตะฮิดและคนมุรตะดีนเนี่ยเขาพยายามที่จะอยู่บนแนวทางของบรรดาสลัฟซอเลห์ใช้คุณลักษณะของบรรดายุคสลัฟซอเลห์sifat ต่างๆของพวกเขาเนี่ยการใช้ชีวิตต่างๆของพวกเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะอยู่เรียนแบบปฏิบัติตามแนวทางของบรรดายุคสลัฟซอเลห์ซึ่งได้มีการสืบทอดมรดกจากสลัฟซอเลห์ฉะนั้นmaka mereka itulah ตรงนี้เนี่ยนั่นก็คืออันมุจตะฮิดdan murtadin maka mereka itulah mujtahid dan murtadin ฉะนั้นแสดงว่ามุจตะฮิดและก็มุรตะดีนมุจตะฮิดให้พี่น้องเข้าใจอย่าลืมว่าคือคนที่เขาเอาจริงเอาจังกันในเรื่องการทำอามัลอิบาดะห์และก็มุรตะดีนคือผู้ที่พยายามที่จะหักห้ามตัวเองจากสิ่งที่อัลเลาะห์ห้ามพยายามที่จะไปทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้ามถ้าพี่น้องเห็นบุคคลประเภทนี้เนี่ยคนที่พยายามเอาจริงเอาจังกันในเรื่องอิบาดะห์และก็ยินยอมยอมรับในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้ามละเว้นและก็ปฏิบัติในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งใช้ก็พยายามฝึกฝนตัวเองอยู่กลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาคือเป็นผู้ที่รับสืบทอดมรดกจากสลัฟซอเลห์ฉะนั้น maka mereka itulah mujtahid dan murtadin ฉะนั้นคนมุจตะฮิดประเภทนี้คนมุรตะดีนประเภทนี้เนี่ยsebesar saudara fillah dan taulah แสดงว่าคนประเภทนั้นคือเป็นพี่น้อง
ที่สำคัญที่สุดในศาสนาของอัลลอฮ์เป็นพี่น้องรวมศาสนาเป็นพี่น้องรวมกันฟิลละkerana Allah เป็นพี่น้องที่รวมกันเพื่ออัลลอฮ์ Subhanahu wa Ta'ala ที่สำคัญที่สุดบุคคลประเภทsahabat-sahabatนี่คือเป็นญาติ saudara แต่ว่าเป็นพี่น้องที่ว่ามีความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับอัลลอฮ์คนประเภทนั้นและตอนนั้นก็เป็นมิตรสหายที่ดีที่สุดมิตรสหายที่ดีที่สุดเมื่อพี่น้องเห็นเมื่อพี่น้องได้พบปะกับบุคคลประเภทเหล่านี้นี่พี่น้องจงยึดเขาไว้พี่น้องจงใช้ชีวิตรวมกับพวกเขาพี่น้องจงเกาะกลุ่มกับพวกเขาไว้เพราะพวกเขานี่คือเป็นพี่น้องที่สำคัญที่สุดกับท่านเมื่อเราเจอพี่น้องเราเจอบุคคลที่เขาเนี่ยเอาจริงเอาจังกันในเรื่องอามันอิบาดะห์และพยายามตักเตือนท่านพยายามสั่งสอนเชิญชวนจักจูงท่านเพื่อให้ละเว้นจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามและปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาชานี่แหละคือพี่น้องที่สำคัญที่สุดของท่านท่านต้องยึดกุมเขาไว้เป็นมิตรสหายของท่านdan menulungkan atas ibadat bagi Allah Ta'ala และพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ที่คอยสนับสนุนท่านในการที่จะให้มีการอิบาดัตต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala มิตรสหายประเภทนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนบนการอิบาดัตต่อ Allah ฉะนั้น maka tiada luas daripada mereka itu kamu uzlah dan asingkan diri ไม่อนุญาตmana tiada luasnya ไม่อนุญาตให้ท่านทั้งหลายในการที่จะ daripada mereka itu kamu uzlah เราจะปลีกตัวเอง dan asingkan dirinya เราจะปลีกกันตัวเองเราจะอุซละปลีกวิเวกแยกออกมาจากบุคคลประเภทนี้ไม่อนุญาตไม่อนุญาตเมื่อเราเจอมิตรสหายเมื่อเราเจอเพื่อนเราเจอพี่น้องนะครับที่รวมศาสนาของอัลลอฮ์ที่เขาอยู่บนการทำอิบาดะห์เอาจริงเอาจังที่เขาอยู่บนการจับจูงไปสู่ความดีหักห้ามจากความชั่วเนี่ยไม่อนุญาตให้ท่านแยกออกมาจากพวกเขาไม่อนุญาตให้ท่านปลีกออกมาจากพวกเขาแล้วนะdan sungguhnya seumpama mereka itu mujtahid dan murtadin เพราะว่าแต่จริงเนี่ยเปรียบเปรยกับพวกเขาเหล่านั้นบุคคลที่จริงจังกันในเรื่องทำอิบาดะห์ต่อ Allah ยอมรับในกำหนดของ Allah ยอมรับในคำสั่งของ Allah ละเว้นในสิ่งที่ Allah Ta'ala ห้ามเนี่ยฉะนั้นเพื่อนประเภทนี้บุคคลประเภทนี้เนี่ยupama barang yang engkau dengar daripada Zuhair di Jabal Lubnan คนประเภทนี้นี่เหมือนกับผู้ที่ว่าท่านเคยได้ยินจากประเภทซูฮานี่คือคนที่เขาปลีกตัวเองออกไปซาฮิดตัวเองออกไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเขาลุกนานยาบันลุกนานก็คือภูเขาลูกหนึ่งที่เมืองเลบานอนลุกนานนี่คือเลบานอนซึ่งคนซูฮากลุ่มนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่จะแยกตัวเองออกไปเป็นคนที่เขาเนี่ยคือไม่สนใจในเกี่ยวกับดุนยาเลยเขามุ่งหวังเรียกว่าซาละอยู่บนความสมถะไม่รักกับโลกดุนยาเขารักกับอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala ฉะนั้นการที่ท่านเนี่ยรักการที่ท่านอยู่กับคนกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่เขามีการพยายามกันจริงๆจังๆในเรื่องอามันอิบาดะห์ต่อ Allah เชิญชวนท่านไปสู่ความดีห้ามจากความชั่วคนกลุ่มนี้เปรียบเสมือนกับคนซุฮาบรรดาคนที่ซาฮิดตัวเองอยู่บนภูเขาลุกนานdan lainnya
และอื่นๆจากบุคคลประเภทนี้lainnya zuhad zuhad นี่คือคนที่เขาเนี่ยก็เรียกว่าตัดทางโลกเอาเฉพาะแค่ประทังชีวิตเท่านั้นคนzuhad ก็เอาดุนยานี่เฉพาะแค่ประทังชีวิตเท่านั้นให้มีชีวิตรอดเพื่อที่จะทำอามัลอิบาดะห์ต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala เท่านั้นฉะนั้นเราหากเจอมิตรสหายหากเรามีพี่น้องรวมศาสนาของ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่เอาจริงเอาจังกันในเรื่องอามัลอิบาดะห์ที่คอยจับจูงฉันไปสู่ความดีห้ามจากความชั่วเนี่ยท่านจงยึดเขาไว้จงอยู่กับพวกเขาแล้วนี่bahwasanya adalah mereka itulah แต่จริงพวกเขานั้น mereka itulah zuhad di Jabal Lubnan เพราะว่าแต่จริงคนzuhad นี้ที่อยู่ที่ภูเขาลุบนานที่เลบานอนคนกลุ่มนี้เนี่ยญะมาอะห์เป็นคนกลุ่มหนึ่งbertulung mereka itu atas bir dan taqwa ที่พวกเขาเท่านั้นเนี่ยมีการคอยช่วยเหลือกันในเรื่องบิรในเรื่องของความดีด้านตักวาและในเรื่องของการเกรงกลัวต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala คนกลุ่มนี้ที่อยู่ที่ภูเขาลุบนานเนี่ยคนซุฮาดที่เขาปลีกวิเวกตัวเองไปเนี่ยคนที่เขาสละต่างโลกเนี่ยก็มีการช่วยเหลือกันในเรื่องความดีช่วยเหลือกันในเรื่องของการเกรงกลัวต่อ Allah dan berpesan mereka itu dengan hak dan sabar พวกเขาก็จะควรมีการสั่งเสียกัน berpesan อยู่บนสิ่งที่มีความฮักสัจธรรมและอยู่บนการซอบาwa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr ก็มีการสั่งเสียกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรมและก็ในความอดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างบนการกำหนดของ Allah Subhanahu wa Ta'ala dan adapun jika ada mereka itu mujtahid dan murtadin แต่ถ้าหากว่าท่านได้ไปเจอกับมุจตะฮิดและมุรตัดเมื่อใดก็ตามที่ว่าคนมุจตะฮิดคนที่จริงจังกับการอามันอิบาดะห์ต่อ Allah คนที่ยอมรับในกำหนดของ Allah ละเว้นในสิ่งที่ Allah Ta'ala สั่งห้ามทำในสิ่งที่ Allah Ta'ala สั่งใช้หากว่าท่านไปเจอพวกเขาเหล่านั้นberubah daripada perjalanan mereka itu salaf soleh หากว่าคนมุจตะฮิดและก็มุรตัดเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงออกจากแนวทางของบรรดาซาลัฟซอลิห์ถ้าหากเมื่อใดก็ตามคนกลุ่มนี้มุจตะฮิดและก็มุรตัดเนี่ยเราเห็นคนกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงออกจากแนวทางของซาลัฟซอลิห์ก่อนหน้านี้เราเห็นเขาจริงๆจังๆกับการอามันอิบาดะห์ก่อนหน้านี้เราเห็นเขาจริงจังกับการที่ว่าเชิญชวนสู่ความดีห้ามจากความชั่วพวกที่หลังเนี่ยหากว่าตอนนี้ว่าพวกเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไม่อยู่บนหนทางของซาลัฟซอลิห์บรรพชนรุ่นก่อนในสิ่งที่ดีๆ dan meninggalkan rusum mereka itu salaf soleh และเขาทิ้งบรรดาเครื่องไม้อาลามัตต่างๆของซาลัฟซอลิห์แล้วเขาทิ้งละทิ้งในสิ่งที่เป็นเครื่องไม้ต่างๆของบรรดาซาลัฟซอลิห์dan dengan mereka itu mujtahid dan murtadin jalan yang dipasarkan daripada salaf mereka itu yang solehin และเขาทิ้งกับบรรดาแนวทางที่ได้ถูกสืบทอดมรดกสืบทอดมาจากซาลัฟซอลิห์
เมื่อเราเห็นว่าพี่น้องของเรากลุ่มนี้ที่เคยเอาจริงเอาจังกันในเรื่องศาสนาในเรื่องอิบาดะห์เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงทิ้งแนวทางที่ได้รับสืบทอดมาจากสลัฟซอลิห์ทั้งหลายmaka hukum ini hukum orang mujtahid yang murtadid serta mereka itu maka hukum ini jangan tuว่า hukum นี้เนี่ย hukum ไหนล่ะในสิ่งที่กล่าวผ่านมาhukum เกี่ยวกับผู้ต้องการที่จะเดินทางเข้าสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นผู้คุมตรงนี้เนี่ยทำอย่างไรผู้คุม orang yang mujtahid yang murtadin serta mereka itulah serta mujtahid dan murtadinฉะนั้นเมื่อเขาผู้ที่เคยจริงจังกันในเรื่องศาสนาในเรื่องอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ผู้ที่เคยจริงจังกันในเรื่องการจักชวนไปสู่ความดีหักห้ามจากความชั่วนะไม่ได้อยู่ในแนวทางของบรรดาสลัฟซอลิห์แล้วนั้นอุกมนี้ก็คืออุกมของมุจตะฮิดdan yang murtadid ในการที่เราจะยกรวมกับพวกเขาเหล่านั้นนะ seperti hukum serta segala manusia แสดงว่าพวกเขาเหล่านั้นกลายเป็นเหมือนกับผู้คนทั่วไปแล้ว seperti hukum serta segala manusia เมื่อคนที่เราเคยเห็นเขาจริงจังกันในเรื่องศาสนาเนี่ยจักชวนไปสู่ความดีละเว้นจากความชั่วกลับไม่อยู่ในร่องรอยไม่อยู่ในเส้นทางของบรรดาสลัฟซอลิห์เมื่อนั้นแหละพวกเขาก็เหมือนกับผู้คนทั่วไปแล้วhukum seperti hukum serta segala manusia hukum เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปทีนี้เราทำอย่างไรmaka hendaklah ia seorang murid ฉะนั้นจำเป็นที่สุดผู้ที่ต้องการที่จะเดินทางเข้าหาอัลเลาะห์เนี่ยlazimkan zawiyahnya lazimkan zawiyahnyaอะไร zawiyahnya เขาจงเมื่อเป็นฉะนั้นก็จงประจำอยู่กับที่สถานที่บ้านของเขาซาวิยะมันว่าซาวิยะนี่คือมุมหนึ่งจากบ้านของเขาจงลาซิมจงประจำจงปฏิบัติอามัลอยู่ที่มุมหนึ่งจากบ้านของเขามันว่าซาวิยะแสดงว่าเมื่อถึงไปขนาดนั้นคนที่เราเคยเห็นก็จริงจังกันในเรื่องศาสนาจักจูงผู้คนจักชวนผู้คนเชิญชวนผู้คนสู่ความดีกลับไม่มีสิฟัตของสลัฟซอลิห์กลับไม่มีเดินตามแนวทางของบรรดาสลัฟซอลิห์เขากลายไปเป็นเหมือนผู้คนตัวไปซะแล้วนี่เราก็จงลาซิมกับซาวิยะห์ลาซิมอยู่กับบ้านจงประจำอยู่กับบ้านจงอิบาดัตอยู่กับบ้านอย่าไปคุกคีกับพวกเขานั้นเมื่อพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงเช่นนั้นซาวิยะนี่คือไอ้เราอยู่กับบ้านเป็นของบ้านของตัวเองอยู่กับบ้านให้มันdan ditahankan lidahnya และก็ไอ้เราพยายามที่จะพูดให้น้อยที่สุดwajahความหมายว่า ditahankan ห้ามลิ้นของตัวเองจากสิ่งที่เป็นความชั่วพยายามที่จะไม่พูดในสิ่งที่เป็นความชั่ว ditahankan lidah
พยายามพูดให้น้อยที่สุดนะฟันยาคุณไครันมันที่นบีบอกว่าฟันยาคุณไครันเอาลิยัสมุตท่านจะพูดจงพูดในสิ่งที่เป็นความดีหรือก็จงนิ่งเงียบก็จงนิ่งเงียบdan disekutukan akan mereka itu akan mujtahid dan murtadin และท่านจงไปอยู่รวมไปหุ้นส่วนกับพวกเขาเหล่านั้นนะ di dalam kebaikan mereka itu mujtahid dan murtadin ในสิ่งที่เป็นความดีละตามในสิ่งที่เป็นความดีเท่านั้นนะหากเราเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเราจงไปรวมมือกับเขาและถ้าหากว่าเราเห็นสิ่งที่พวกเขาทำไม่อยู่ในร่องรอยของสารับซอเลห์ไม่อยู่บนการตรงตามคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยเราก็จงละสิบdan dijauhkan mereka itu mujtahid dan murtadin di dalam sekalian kelakuan mereka itu และจงห่างไกลจากพวกเขานั้นจากบรรดากาลากวนสภาพการของพวกเขานั้นการใช้ชีวิตของพวกเขานั้นบรรดาคุณลักษณะของพวกเขานั้น mereka itu นี่คือ mujtahid dan murtadin เราก็จงห่างไกลจากพวกเขา dan kebinasaan mereka itu และก็จงหลีกหนีเสียจากความเสียหายของพวกเขานั้นเมื่อเราเห็นพวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะพันแปรเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มที่จะไม่อยู่ในร่องรอยเริ่มจะไม่อยู่ในแนวทางของสารับซอเลห์เริ่มจะอยู่บนความเสียหายเราก็จงหักเลยจากพวกเขา maka adalah ia seorang murid di dalam uzlah daripada ahli uzlah และก็ให้บุคคลผู้ที่เขาต้องการที่จะเดินทางไปสู่อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยผู้ที่ต้องการที่จะเดินทางสู่อาคิเราะห์นี่ให้อยู่ในการอุซละห์แยกกันตัวเองปลีกกันตัวเองจากบรรดาผู้ที่อุซละห์ทั้งหลายasing ia seorang murid daripada orang yang mengasingkan diri mereka itu ให้เราปลีกกันตัวเองนะปลีกกันตัวเองไปโยกับบรรดาผู้ที่ปลีกตัวเองทั้งหลายเมื่อเห็นว่าการที่จะไปรวมสังฆกรรมกับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมันจะเกิดความชั่วเกิดมาเสียต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จงหลีกหนีจากพวกเขาจงตีตัวออกห่างมาจากพวกเขาและไปโยกับบรรดาผู้ที่เขามีการมุสลิมมีการปลีกตัวเองออกมาจากแนวทางที่ไม่ดีแล้วนั้นmaka jika engkau kata และถ้าหากว่าตั้งคำถามขึ้นมาแบบนี้ล่ะ jika engkau kata jika memilih ia murid mujtahid yang murtadin bahwa keluar ia daripada mereka itu kepada tempat yang lain fa in kunta akan kelawa akan tangkam kelawa jika memilih ia murid-murid mujtahid yang murtadin hak wa mujtahid เขาเลือกมุจตะฮิดนี่คือคุณได้ทำอามัลอิบาดัตอย่างจริงๆจังๆต่ออัลเลาะห์และก็พยายามที่จะหักห้ามตัวเองจากสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งห้าม
ฉะนั้นหากว่ามุจtahid kau lihat bahwa keluar daripada mereka itu daripada adalah maka jika engkau kata ห้ามการกล่าวปานนี้คือในตั้งขึ้นมาในเชิงที่จะเป็นการเชิงตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าหากว่าท่านไปประสบเหตุการณ์แบบนี้jika memilih ia murid mujtahid yang murtadinหากว่ามุริดคือผู้ที่ว่าเขาต้องการที่จะเดินทางเข้าสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลือก memilih ini แปลว่าเลือกอะไรล่ะ bahwa keluar daripada mereka itu ในการที่จะออกมาจากพวกเขาแล้วนั้นเลือกในการที่จะออกมาจากอุลามะนั้นkepada tempat yang lain เพื่อต้องการไปสู่สถานที่อีกสถานที่หนึ่งผู้ที่เดินทางต้องการที่จะเดินทางเข้าสู่อัลลอฮ์เนี่ยเราต้องการที่จะเดินทางเข้าหาอัลลอฮ์เดินทางไปสู่อาคิเราะห์ฉะนั้นเขาเลือกที่จะออกมาจากพวกเขาละนั้นจากซะลัฟซอลิฮ์จากอุลามะนั้นต้องการไปสู่สถานที่อีกสถานที่หนึ่งsaya saktiต้องเดินทางเดินออกมาแยกออกมาเนี่ย kerana dilihatkan kebaikan pada dirinya นะเพื่อต้องการที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกับตัวของเขาประมาณ kerana dilihat kebaikan pada dirinya เพื่อต้องการที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเขาเองไปในทิศทางที่ดี dan hendak menjauhkan akan kebinasaan และต้องการที่จะห่างไกลกันจากความเสียหาย yang masuk atas murid di dalam bartaulan akan mereka itu akan mujtahid dan murtadin และต้องการที่จะห่างไกลจากความเสียหายในการที่จะไปอยู่รวมกับบรรดามุจตะฮิดและก็มุรตะดีนนั่นเองที่พยายามอันนี้ตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่อยู่ในร่องรอยของบรรดาสลัฟซอลิฮ์เราจะหนีออกจากเขาจากคนกลุ่มนี้เพื่อไปอยู่อีกสถานที่หนึ่งที่ต้องการที่จะปรับปรุงตัวของเราให้มันดีขึ้นเนี่ยmaka ketahui bahwasanya madaris dan ribatat itu Tanjung Ruwaidah madaris dan ribatat โรงเรียนแห่งการศึกษาสอนในเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์ริบาตอจก็เหมือนกันสถาบันคือสถานที่ที่มีการให้ความรู้สอนกันวิจารณ์การศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสถานที่ที่เป็นมีการสอนเรียนกันในเรื่องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องที่ต้องการให้บุคคลได้รู้จักกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสถานที่ที่มีการสอนเรียนในการที่จะให้ผู้คนปฏิบัติอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเช่นสถานที่ปอนหรือว่าโรงเรียนหรือว่ามัสยิดหรือว่ามัจลิสที่มีการสอนเรียนฉะนั้นเราจะเข้าไปอยู่ในสถานที่แห่งนั้นออกมาจากกลุ่มคนนั้นจะเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีการสอนเรียนในเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์menepati kota ฉะนั้นแสดงว่านั่นเปรียบเสมือนกำแพงyang ia berkubu dengan kota
orang yang mujtahidun. Nah, jadi oleh orang yang mujtahidun. Nah, ฉะนั้นการที่ท่านพยายามที่จะประโยชน์ในสถานที่ที่มีการสอนเรียนศาสนาของอัลลอฮ์นั้นมันเปรียบเสมือนกำแพงที่จะคอยปกป้องท่านคุ้มครองท่านนะเมื่อท่านเนี่ยจะหลีกหนีออกมาจากตรงนั้นเพื่อที่จะเข้าไปสู่ในสถานที่ที่มีการสอนเรียนศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นมัสยิดไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นปอนอก็ตามที่มีการสอนเรียนศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยต้องการนั่นคือเปรียบเสมือนกำแพงที่จะคอยป้องกันท่าน daripada orang yang merampas di jalan ป้องกันจากคนที่จะคอยอุกปล้นท่านในระหว่างทางต้องการเพื่อป้องกันจากผู้ที่จะคอยจกชิงวิ่งราวกับ orang yang merampasnya อันนี้คือผู้ที่จะความหมายว่าผู้ที่คอยปล้นท่านคอยที่จะจกชิงวิ่งราวท่านในระหว่างทางนั่นก็คือบรรดาผู้คนที่ไม่ดีต่างๆที่จะคอยดึงท่านออกมาจากแนวทางการอิบาดัตต่ออัลลอฮ์แต่ถ้าว่าท่านเข้าไปสู่ในสถานที่ตรงนั้นในสถานที่ที่มีการสอนเรียนในสถานที่ที่มีการสอนเรียนกันในศาสนาของอัลลอฮ์ให้รู้จักกับอัลลอฮ์นะท่านก็จะปลอดภัยจากการที่จะถูกดึงจากคนที่จะคอยปล้นท่านในระหว่างทางเพราะในระหว่างทางเดินของท่านเนี่ยนะมันมีมากมายมีมากมายผู้คนมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีแต่ถ้าท่านไปอยู่ในการสอนเรียนศาสนาถือว่าท่านปลอดภัยก็เป็นเปรียบเสมือนกำแพงมันจะเป็นกำแพงป้องกันท่าน daripada orang yang merampas di jalan dan orang yang mencuri ผู้ที่ทำการปล้นขโมย mencuri นี่คือปลอดภัยจากโจรโจรที่จะคอยลักขโมยดึงตัวของท่านออกไปสู่แนวทางการปฏิบัติต่ออัลลอฮ์dan bahwasanya orang yang dikeluar kota itu เพราะว่าแต่จริงคนที่อยู่นอกกำแพงคนที่อยู่นอกกำแพงคนไม่ได้กล้าไปอยู่ในกำแพงไม่ถึงคนที่ไม่กล้าไปอยู่ในการเรียนรู้กันไม่อยู่ในกล้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีการสอนเรียนศาสนา menapati di padangเปรียบเสมือนทองกว้าง berkeliling di dalam padang kota syayatin เปรียบเสมือนทองเนี่ยทีนี้มันจะมีการวนเวียนอยู่รอบๆทองนี้เนี่ยpadangนี่คือถุงที่กว้างๆเนี่ยนะเป็นทองที่กว้างๆคนที่เขาไม่อยู่ในการสอนเรียนเนี่ยไม่พยายามที่จะนำตัวเองไปสู่การเรียนในสถานที่ที่มีการสอนเรียนศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยหัวใจไม่คิดที่จะเข้าไปสู่การสอนเรียนศาสนาของอัลลอฮ์เปรียบเสมือนอยู่ในทองและก็มีการวนเวียนอยู่รอบๆตรงนี้นี่คือบอดอชัยาติมาจากชัยฏอนฟุ้งมาของชัยฏอน satu buah askar dan satu buah askar satu kemudian daripada satu กลุ่มแล้วกลุ่มเหล่ากลุ่มทหารกลัดเปลี่ยนกันไปกลัดเปลี่ยนกันมาจากพวกนึงเปลี่ยนมาเป็นพวกนึงจากพวกนึงเปลี่ยนมาเป็นพวกนึงชัยฏอนหมุนเวียนกันไปหมุนเวียนกันมาท่านอยู่ในทองตรงนั้นเมื่อท่านอยู่ในทองตรงนั้นเนี่ยmaka ada kalanya dirempasnya dan ada kalanya ditawannya บางครั้งท่านจะต้องทุกข์ปล้นไปในโน่นบางครั้งท่านก็จะถูกจับเป็นเฉลยศึกนี่ ada kala dirampas oleh syaitan จะปล้นท่านไปได้ในโน่นบางทีชัยฏอนจะปล้นท่านไปเสียบางทีท่านจะตกเป็นเฉลยของชัยฏอนเมื่อท่านไปอยู่ในทองกว้างไม่เข้าไปอยู่ในกำแพงเนี่ยเพราะชัยฏอนมันหลอกหลอกท่านอยู่เนี่ยแต่ถ้าว่าท่านเข้าไปอยู่ในกำแพง
มันจะเป็นสิ่งที่คอยปกป้องท่านจากการอุกขโมยจากการที่จะทุกดึงตัวออกไปนอกกำแพง maka bitabahan murid itu ฉะนั้นมันจะเป็นอย่างไรสภาพของมุริดผู้ที่ต้องการเดินทางเข้าสู่อัลลอฮ์เนี่ย apabila keluar yo kepada padang เมื่อเขาเนี่ยออกไปสู่ท้องตรงนั้นท้องที่มันไม่มีกำแพงคนที่จะเดินทางไปสู่อัลลอฮ์เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรล่ะพี่น้องลองนับตาได้เมื่อท่านไปอยู่ในท้องนั้นที่ถูกล้อมรอบโดยชัยฏอนdan didapatnya akan dia akan muridkan oleh seteru daripadanya tiap-tiap pihak dan จะต้องไปเจอกับศัตรูในทุกๆทิศ tiap-tiap pihak ตั้งหน้าตั้งหลังตั้งซ้ายตั้งขวานี่จะต้องเจอกับศัตรูก็คือบรรดาชัยฏอนที่มันล้อมรอบกันอยู่เรียนกลุ่มแล้วกลุ่มหลาวกลุ่มแล้วกลุ่มหลาว diperbuatkan dengan dia dengan murid akan barang yang dikehendaki syaitan มันก็จะทำกับคนนี้เนี่ยคนที่อยู่ในท้องนี้เนี่ยตามแต่สิ่งที่มันต้องการเลยชัยฏอนมันจะทำอย่างไรตามที่มันต้องการไปเลยกับคนที่อยู่ในท้องนี้เนี่ยที่ไม่กล้าไปสู้ในสถานที่มีการสอนเรียนกับศาสนาของอัลลอฮ์เพราะไม่มีอะไรป้องกันไม่มีเกราะป้องกันเลยชัยฏอนจะทำอย่างไรก็ได้ตามที่มันต้องการmaka tiba-tiba tiada bagi dhaif ini ฉะนั้นก็บอกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย tiba-tiba เมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อศัตรูเนี่ยมันคอยที่จะทำอันตรายกับเราแล้วที่มันต้องการอีทำบันพือกระดาคนที่โยนนองท้อง maka tiba-tiba tiada bagi dhaif iniไม่สมควรกับผู้ที่มีความอ่อนแอในเรื่องอีมันตัวFนี้ก็คือผู้ที่อยู่บนการอ่อนแอในเรื่องของอีมันเป็นอีมันที่อ่อนแอเป็นหัวใจของเราที่ยังไม่มีความเข้มแข็งพอเนี่ยเราที่กำลังเป็นผู้ที่กำลังอยู่ในการปรับปรุงตัวเองกำลังที่จะนำตัวเองเข้ามาสู่การสอนเรียนกำลังนำตัวเองเข้าไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์พยายามที่จะเป็นคนดีของอัลลอฮ์พยายามในการฝึกฝนอยู่ในการเรื่องการเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ที่ยังไม่มีความเข้มแข็งพอนี้ไม่สมควรกับคนอ่อนแอประเภทนี้เหมือนกันอีโยดอเอฟเนี่ยมันlazim bukan kotor ยกเว้นเขาจะต้องเข้าไปอยู่ภายในกำแพงเท่านั้นคุณอ่อนแอสถานที่ของเขาที่เหมาะสมกับเขาเนี่ยในการที่จะให้ปลอดภัยจากการที่จะต้องดึงตัวหลักออกจากแนวทางของอัลลอฮ์เนี่ยไม่สมควรนอกจากจะต้องอยู่ภายในกำแพงนั่นคือจะต้องอยู่บนการสอนเรียนในสถานที่ที่มีการสอนเรียนกันศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละเขาถึงจะมีความปลอดภัยนะครับจากการทุกดึงทุกหลากทุกชุดจุกกลอนจากชัยฏอนที่เป็นศัตรูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเนี่ยคือเป็นข้อสรุปให้เราได้เลยครับวันนี้ว่าเราควรที่จะโยนไปในกำแพงหรืออยู่กำแพงฉะนั้นก็ให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้พยายามที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในกำแพงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้ที่ว่าเรามีหัวใจที่อ่อนแอนะครับตัวที่เราจะได้ปลอดภัยจากการดึงหลังของบรรดาชัยฏอนนั้นsemua qala dan ada pun laki-laki yang kuat wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma iftah lana arifin wa wasi' arzaqana wa nawwir qulubana wa ja'alna min al-muttaqin ya